การที่พ่นสีรถนี่จ้ะเขาก็ต้องปิดนะจ้ะเพราะให้มันเหม็นนะจ้ะพี่น้องมันเหม็นสีจ้ะพี่น้องเบิ่งด้วยจ้ะตอนนี้พอเพิ่นก็หมายถึงว่าพวกมาไล่นะจ้ะพวกมาไล่มันบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้องเดี๋ยวอีพอเพิ่นสิฟิกมันนะจ้ะก็เบิ่งกันนะจ้ะเนาะเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋ว่ามันเฮ็ดง่ายบ่นะจ้ะนั่นแหละจ้ะฟิกของเพิ่นนะจ้ะเนาะProblem is, kato, if they broken after water go inside, they have rust. So I try to take out. after what do back จะกลายเป็น I do here plastic. นี่จ้ะพี่น้องเนาะอันนี้มันก็ต้องมันบ่มีขายได้จ้ะพี่น้องนี่พวงมาลัยมันนี่เนาะเขาก็ต้องเฮ็ดเอาจ้ะของเก่ามันนี่ล่ะอีพอเพิ่นก็เอามาฟิกใหม่จ้ะทีนี้เขาก็สิพ่นใหม่นะจ๊ะนี่พี่น้องก็สิพ่นใหม่จ้ะอันนี้เพิ่นว่ามันแตกนะจ๊ะมันแตกแล้วทีนี้เพิ่นบอกว่าน้ำมันเข้าแล้วทีนี้มันสนิมขึ้นเรื่องสิ It's not so bad. They are a little bit strong. They are not broken big piece. So fill them and then we sanding it. เพิ่นก็สิเอาพลาสติกใหม่มาใส่นะจ๊ะที่มองเพิ่นเอาออกนะจ๊ะพี่น้องนี่เพิ่นเอาออกเพิ่นว่ามันแตกนะจ๊ะมันแตกนะจ๊ะมันทีนี้เพิ่นก็ตัดออกนี่เพิ่นว่ามันขึ้นสนิมนิดหน่อยจ้ะทีนี้เขาก็สิเอาอันนี้มาใส่ใหม่ค่ะเป็นพวกพลาสติกแต่นี่เป็นพลาสติกแข็งนะจ๊ะพี่น้องที่ว่ามันอยู่น้ำพวงมาลัยนะจ๊ะวันนี้เขาก็จะไปพ่นใหม่จ้ะมันก็จะเป็นคือของใหม่นะจ๊ะพี่น้อง I want to try with sand. We have to sanding it everywhere because need to do better have to have clean plastic before start to paint. You cannot paint with this dirty. มันมีห้อยแตกห้อยแยกแบบนี้มันก็จะเป็นคือเก่านะจ๊ะ Coming blue color out. blue and black Cannot do too much with machine after not round anymore. And it's like a square. โกรธมาก What happened? sometimes I'm even Oh, looking you want to looking with glass? You do them up little. ที่ถ้าจะ go automatic inside Already round. We try to move hand inside.
Tää ei ole helppo, kun tää ei oikein pysy tässä. Katsotaan pysyykö se tämän päällä. After very thin. Inside they are not broken too much, they're broken outside. Oh, maybe I'm stuck to repair this.พี่น้องนะจ๊ะเนาะอีพอเพิ่นกระไถออกแล้วจ้ะนี่คือจังนี่นะจ๊ะเพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่จ้ะเพิ่นก็สิฟิกใหม่นี่เพิ่นตัดออกจ้ะพี่น้องตัดออกตั้งหลายหม่องนะจ๊ะนี่นำมันแตกจ้ะมันแตกแล้วมันเป็นแล้วทีนี้เพิ่นว่าน้ำมันเข้ามันก็เป็นสนิมจ้ะเพิ่นไถออกหมดแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดใหม่เขาก็สิเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋เนาะจ้ะเครื่องใหม่เครื่องมือเพิ่นจ้ะอันนี้จ้ะตัวนี้มันสิเป็นยางนะจ้ะเนาะพี่น้องตอนนี้มันก็เป็นยางอะไรจ้ะคือยางพาราบ้านเฮานี่ล่ะคิดว่าเนาะแต่ว่าพอมันแห้งเฮาก็จังสิมาฟิกเอาจ้ะนี่เพิ่นก็สิเอาตัวนี้ใส่จ้ะนี่ก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นนะจ๊ะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้จ้ะที่พ่อเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดอันนี้มาก่อนนะจ๊ะนี่เป็นครั้งแรกเลยจ้ะเพราะว่าสมัยที่เฮามีบริษัทเฮาก็เฮ็ดเป็นรถใหม่นะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดเป็นรถใหม่ที่ว่าเฮารถเก่าสิเฮาบ่เฮ็ดจ้ะมีรถตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเพิ่นได้พี่น้องแต่อายุ10 ขวบพุ่นน่ะแล้วก็อยู่น้ำพวกเฮ็ดรถนะจ๊ะแล้วเลยมักสิอยากเฮ็ดรถเนี่ยนะจ๊ะก็คิดได้ว่าสิจังได๋แต่ว่าตอนนี้คนเฮาอายุมันหลายขึ้นเฮ็ดงานหลายขึ้นความคิดก็เปลี่ยนแปลงเลยจ้ะคิดว่าอาจสิเป็น15 ปีได้แล้วมั้งจะรถคันนี้ซื้อมาแล้วเอามาจอดไว้ทิ่มไว้ซื่อๆนี่จ้ะก็มีอยู่ช่วงนึงที่พอมีเวลาก็ลื้อออกนะจ๊ะมันเปื่อยมันอันนี้ก็ไปตัดเล็กเฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้องNyt vaan koitetaan täyttää ne. Try to do full. We don't need to do very nice after we cut with machine. The mixing. Important we can do them full and do them together. We can do one more time if they already drying. Norman, Pina have to turn this and I can do this side first. After can do outside. No. อุ้ยหายเสร็จแล้วอย่างนี้ก็เหม็นแท้เหม็นนะจ๊ะพี่น้องคิดว่าเป็นยางพาราจ้ะมันเหม็นคือยางพาราแล้วจ้ะพี่น้องยางพาราก็พลาสติกนั่นแหละที่รักจ้ะ No, young pala rubber. mean like we want to do in the floor in the car that from ยางพาราyou mean They do with oil that not real rubber. They can go down because have too much. Have to do too much. red lisa but they kuiva But never mind that. This very old, but that's new also. So we look if we can use this one. If this working, I hope so. So melkein tyhjä pukki. Oh, not come to do with thing now. not do I want to tell you not do over I mean they are same here No, but No. this. now it's okay I think No, today we have to fix later. No, odotaan. No, katsotaan mitä sä teet. Sinä tää. Sinä no need to turn out turn in there. Beautiful. Loppuun lämmin. No, of course it's not finished. It's full bottle. Oho. Tää on niin vanha vaan. I don't take new, I take old. Looking for 2013. Loppua. Kuinka? Niin saa.
Oh, I do here after we turn another side. พี่น้องเขากำลังอีพอกำลังสิฟิก First one already start to drying, so I can do like a little bit more now. Yeah. Tämä on kallista, but we have many and time finished already, but I tried before they don't have problem, they working.บอก something this one have on a ring เดี๋ยวอันนี้เขาก็สิมาปล่อยให้มันเสียงแหงเมื่อนะจ๊ะบานก็จังสิมาให้มาเบิ่งอีกเท่ยหนึงว่ามันพ่อบ่ถ้าบ่พ่อเขาก็สิอีพ่อก็สิเติมอีกนะจ๊ะอันนี้มันสิเอามาฟิกกับม่อนที่มันเป็นพลาสติกนะจ๊ะ I แพง leave เลย them จ้ะ this พี่น้อง way. อันม่อนนี่แสดงเขาก็สิเหมือนสิก่อนนะจ๊ะมันก็จังสิมาเบิ่งพอเพิ่นก็สิคอยหยอดลงไปเรื่อยๆจะมองไหนมันบ่พอเวลามันแห้งคันหยอดใส่ตัวนี้หลายๆมันก็แบบว่ามันบ่อยู่หม่องทีเดียวนะจ๊ะมันสิโยดนะจ๊ะพี่น้องซื้อของก๊อปปี้มาจ้ะก็ใส่บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องก็เสียเงินไปซื่อๆจ้ะใส่บ่ได้ก็คือเอาถิ่มจ้ะแล้วก็หันมาซ่อมของเก่าจ้ะขึ้นสนิมบ่ว่าสิสนิมน้อยสนิมหลายหรือว่าเหล็กขาดก็ต้องตัดเหล็กมาต่อเอาเฮ็ดให้มันคือเก่าจ้ะนั่นล่ะจ้ะคือเฮ็ดรถเก่าคักๆเด้อจ้ะพี่น้อง Only first we leave them drying like that. ย่า Can do this here to check how they drying. โดย Do together here. Can look warm now what they drying. อันนี้เท้าเฮ็ดเนี่ยเฮาสิซ่อมมื้ออื่นเฮ็ดจังไดนี่เฮาก็ต้องใส่จมูกกันใหม่เด้อ คือพี่น้องในฟังเสียงจะสิกับเบิ้งเอาได้จ้ะนี่การที่พ่นสีรถนี่จ้ะเขาก็ต้องปิดนะจ้ะเพราะให้มันเหม็นนะจ้ะพี่น้องมันเหม็นสีจ้ะแต่ว่าถ้าเขาปิดจังคือมันสิว่าเหม็นนะพี่น้องใครจะไม่มีก็สิหันใจได้สบายจ้ะก็สิบ่ได้กินสีนะจ้ะเนาะที่นี่เขาก็ไม่หวังพ่นไปของเขาเองจ้ะแต่ว่าขยะว่านี่ มันจะขยะละจ้ะเพราะว่ามันไม่หวังไว้จะพี่น้องข้างนอกมันจะเผ็ดรสนะจ้ะก็เลยพอก็สิพ่นก็พ่นจ้ะแต่ม่อนเก็บของมันก็มีอยู่นี่จ้ะแต่ว่าเป็นของอะไรรถแน่ไหนจะเป็นสีท่าบาทแน่นะจ้ะก็ได้หกจ้ะพี่น้องธรรมดาตอนพ่นรถก็ไม่มีอย่างไม่มีหรอกจ้ะแค่นี้เอารถออกไปไว้ข้างนอกมันเต็มมันไม่หมองไว้เล็กน้อยในห้องพ่นสีจ้ะเอาสีพื้นออกเพราะว่าเขาสิเอาไปพ่นสีจริงนะจ๊ะพี่น้องพี่พ่อกับพวกมาไล่จ้ะเสียงดังแน่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเขาเปิดอีบุรีเนาะจ้ะให้มันเขาดูดฝุ่นออกจ้ะพี่น้องฝุ่นหลายในนี้เขา What language? Imuri. อีบุรีเชื่อมาอะไรในนั้นดีจ้ะมันทะเลไม่เป็นเด็กกันโน้ตอีบุรีเครื่องดูดฝุ่นเลยจ้ะพี่น้องคือการทำกินไอโซเดียมวิตามินนี่จะพี่น้องเบิ่งได้จ้ะนี่ตอนทำบอลข้างนอกออกมันจะเป็นยังสีนอกจากสีพื้นนี่จ้ะตอนนี้ต้องเอาออกให้เบิร์ดได้จ้ะเมื่อเอาออกแล้วมันต้องเป็นเกลี้ยงๆแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ถึงจะเอาไปเป็นผลสีหรือใดเนาะจ้ะนี่จ้ะมันก็สีอย่างตรงนี้แหละจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ปิดพวกมาไล่นะจ๊ะที่ปิดขาพวกมาไล่จ้ะพี่น้องเฮ็ดรถเก่าเฮ็ดของเก่าขันใจบ่หักนี่เฮ็ดบ่แล้วเลย If you have something ready, I will take back there. ยอดตัวแล้วมาแล้วกินเอาดูแลทำก็กินจอดกินกินเอาถึงเกินเดินมาจากการเห็ดรถรถล่าคนซื้อก็จะเหนื่อยนะจ๊ะใช่เห็นเป็นข้าวด้วยจ้ะพี่น้องก็ถือว่าใจนะจังน้อยจ้ะแล้วก็โอเคละจ้ะโอเคค่ะหลายๆนะจ๊ะคันมากก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้อ้อยสาวบนกับพี่พรนั่นเองเลยจ้าจึงได้กับขอบคุณหลายๆนะจ๊ะจะเสียเวลาเขามาเบิ่งเพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะสวัสดีค่ะ